มันกลายเป็นคนรักษาแบบเป็นคนรู้เรื่องสุขภาพขึ้นมาซะอย่างนั้นเยอะไปบางทีเราคุยไม่ค่อยเข้าใจเรารู้แล้วเขาอยากจะบอกไงแต่เขาไม่ได้แต่เราไม่ได้เรื่องเยอะแล้วหมดค่าชุดไปเท่าไหร่นะกูว่าเป็นล้านซื้อไม่พี่ผมซื้อเรื่อยๆผมซื้อเรื่อยแพงสุดเท่าไหร่แพงสุดเท่าไหร่กี่บาทแล้วคืออะไรเสื้อผมไม่พูดแบรนด์แล้วกันแต่แบรนด์อันเนี้ยผมเชื่อว่าถ้าสายวิ่งแล้วยิ่งสายวิ่งตอนนี้มาผมเชื่อว่าทุกคนรู้แต่ผมไม่พูดแบรนด์แล้วกันมันเป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสนี่แหละแล้วมันแต่ตอนนี้มันมีในไทยแล้วเท่าไหร่ประมาณแสนอะไม่พี่กางเกงมันก็บางทีเกือบหมื่นนะเกือบหมื่นกางเกงวิ่งเกือบหมื่นค่ากันนิดเดียวนะไม่ใช่แม่ลูเราก็รู้ว่าแบบ1,000-2,000เราก็ใส่ได้มันก็ซักน้ำแล้วก็ยี่ห้ออะไรวะพูดไม่ได้ไงสติฟายแต่แพงรองเท้ามีคู่รองเท้าวิ่งมีวิ่งมีเดินมีแยกกันด้วยเหรอมีหลายสเต็ปแต่นักวิ่งจริงๆต้องมีหลายเท้ามีรองเท้าใส่วิ่งรองเท้าใส่เดินเดี๋ยวหาเหลือรองเท้าใส่เตะปากคนเดียวพูด